เรามาติดป่าอยู่ที่ไหนนะอยู่ที่ภูป่าเปาะดูมีลุงด้วยนะครับเห็นไหมโอ้โหสุดยอดฝนตกปล่อยๆโอ้โหเพอร์เฟกต์เลยนะใช่เพอร์เฟกต์เลยวิวมันได้อะดูเรามาที่นี่ทีไรนี่เราได้เจอช็อตวิวตลอดเลยคือถ้าดูด้วยตาเปล่าเนี่ยจะเห็นเป็นหมอกบางๆหมดเลยแต่ในกล้องไม่รู้ผมว่ามันจับได้หรือเปล่านะแต่ว่ามันสวยมากสวยจริงๆสวยมากเจ้า XDADV ลุยขึ้นมาสุดยอดวิวสวยเดี๋ยวขึ้นต่อครับเดี๋ยวไปต่อไป